คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการจูนระบบ RF นะครับของเครื่อง Famicom เวลาเราได้เครื่องมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นระบบ RF เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับตัวนี้ก็ช่องเสียบตัวหม้อแปลงไฟนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับทีวีเกมนี้ให้อยู่ตรงช่องเกมแล้วก็ Channel นะครับแนะนำ Channel 1 Channel 2นี่สัญญาณอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ที่เทสแล้ว Channel 1จะสวยกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เสียบสายสัญญาณ RF ช่องนี้นะครับแล้วก็หลังทีวีก็เสียบตรงช่อง RF ได้เลยนะครับเสียบเสร็จแล้วเราก็เปิดทีวีใช่ไหมครับแล้วก็เลือกช่องที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับไม่ใช่ช่อง AV นะก็จะเป็นช่อง35791234แล้วแต่เราเลยแหละครับเลือกช่องหนึ่งสัญญาณก็จะเป็นตัวสโนว์แบบนี้นะครับเราก็เสียบตลับเกมเปิดเลยนะครับก็จะประมาณนี้ไม่ชัดอยู่แล้วนะครับถ้าเจอสัญญาณภาพชัดก็โชคดีไปก็เมมไว้เลยนะครับเราก็มาที่รีโมททีวีกดเมนูขึ้นมาแล้วก็เลือกตรงที่ปรับสัญญาณนะครับตัวค้นหาสัญญาณเราเอาเป็นเลือกปรับเองนะครับมันจะมีความถี่ของทีวีนะครับก็อยู่ที่ VHF ล่างนะครับตัวสัญญาณแรกเลยนะครับเราก็กดจูนนะครับจะอยู่ต้นๆเลยนะครับไม่ไกลลองดูนะครับปึ๊บเจอแล้วนะครับเจอแล้วเราก็บันทึกไว้เลยนะครับสำหรับที่เวลาจูนเจอภาพแล้วนะครับแล้วยังมีเสียงสัญญาณกวนนะครับเราปรับมาที่ตรงระบบทีวีนะครับลองค้นหาดูนะครับแต่ละยี่ห้อทีวีก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเลือกมาที่ตรงระบบทีวีสมมติ B ทับ G นะครับเสียงมันก็จะเป็น I ครับที่ใช้ได้นะครับก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ตัว M นะครับจะเงียบนะครับแล้วเดี๋ยวเราบันทึกไว้เลยแล้วก็เรามาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับใช้ได้นะครับครั้งแรกก็จะยากหน่อยนะครับพอเราจูนได้แล้วบันทึกแล้วนะครับครั้งต่อไปเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับเสียบเล่นได้เลยใช้ช่องที่เราบันทึกไว้นะครับแล้วก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เริ่มจูนนะครับแล้วก็เสียบตลับไปแต่จะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวตลับมันไม่ติดนะครับก็เลยอาจจะจูนยากหน่อยแต่ถ้าเกิดจูนแล้วสัญญาณมันเป็นภาพนิ่งไม่ว่าจะสีอะไรก็แล้วแต่นะครับจูนค้นหาสัญญาณแล้วเป็นภาพนิ่งก็แสดงว่าติดแล้วเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ตลับนะครับกรณีตลับนะครับถ้าเกิดว่าเสียบแล้วภาพไม่ขึ้นนะครับเป็นสัญญาณแบบนี้นะครับมีแต่สีนะครับเราก็บันทึกตัวทีวีไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเรามาแก้ไขที่ตรงตลับอีกหนึ่งทีนะครับโดยใช้ชุดนี้นะครับตัวคัตเตอร์บัตแล้วก็ตัวแอลกอฮอล์นะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับตัวคัตเตอร์บัตนะครับเราก็จุ่มแอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดตรงหน้าปริ้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับคือตัวตลับนะครับอาจจะมีคราบสกปรกเกาะอยู่นะครับแล้วก็ทำความสะอาดเวลาเราปล่อยวางตลับไว้เฉยๆนะครับมันก็จะมีคราบตลับฝุ่นนะครับพวกนี้ใช้ได้แล้วประมาณนี้นะครับโอเคเราก็จะมาเล่นเกมย้อนยุคกันได้แล้วนะครับในระบบ RF นะครับบางท่านอาจจะชอบสภาพเดิมๆนะครับไม่อยากแปลงระบบ AV ก็จะได้อีกฟิลหนึ่งนะครับสำหรับทีวีที่มีช่องเสียบ RF ด้วยนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ